อนเดิมครับที่กับผมนะครับตามหาปลาสูบตรงนี้เป็นหมายคลองปูนนะครับเดี๋ยวลองมาดูตรงปากท่อครับมีตัวไหมโดนครับวิ่งไปแล้วไปแล้วครับใหญ่ด้วยลุงมันมุดติดอะไรไม่รู้ครับปลาอยู่ไหมเลยดูครับปลาดูครับใหญ่ครับตัวนี้ไปสวยครับนี่ครับวิ่งมันเลยครับวิ่งไปอัดเลยไปครับเดี๋ยวไปต่อเตาเลยครับเนี่ยสังเกตหมายกระสูบครับมันจะชอบอยู่ตามปากท่อครับมันดักลูกกินลูกปลาอยู่ครับเดี๋ยวลองแกว่งดูนะครับ